สดีค่ะวันนี้นะคะทางเพจ Vigo Thai Phone Shop นะคะก็จะมาอันบ็อกซิ่ง Vigo View 2 Pro นะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ Yahoo! เราก็แกะแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะมาเปิดดูกันนะคะว่าภายในกล่องมีอะไรนะคะค่ะก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะคะนี่นะคะตัวเครื่องของ Vigo View 2 Pro นะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะแบบนี้นะคะส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะแล้วก็จะมีเป็นฟิล์มนะคะที่แถมมาให้นะคะแล้วก็จะมีเป็นที่จิ้มซิมนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบตนะคะเป็นแบบอะแดปเตอร์กับสาย USB นะคะแล้วก็จะมีเป็นหูฟังนะคะแบบนี้นะคะในตัว View 2 Pro นะคะก็จะไม่ได้แถมเคสใส่มาให้นะคะเหมือนตัว Vigo อื่นๆนะคะรูปร่างลักษณะของ View 2 Pro นะคะก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะเป็นตัวท็อปของ Vigo เรานะคะตอนนี้นะคะนี่นะคะค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาบอกสเปคข้อมูลของ Vigo View 2 Pro คร่าวๆกันนะคะก็ไปดูกันเลยนะคะค่ะในส่วนของ Snapdragon นะคะก็จะเป็น450นะคะหน่วยประมวลผลความเร็วนะคะก็จะเป็น 1.80 GHz นะคะคอก็จะเป็นคอ8นะคะในส่วนของ GPU Render นะคะก็จะเป็น Adreno นะคะ506นะคะนี่นะคะในส่วนของ Driver นะคะก็จะเป็นสกรีนไซส์นะคะ 5.95 นะคะนิ้วแล้วก็เป็นสกรีน Resolution นะคะ720คูณ1528 พิกเซลนะคะส่วนสกรีน Density นะคะก็จะเป็น283 dpi นะคะในส่วนของ Android Version นะคะก็จะเป็น 8.0.0 นะคะค่ะนี่ก็เป็นสเปคเครื่องคร่าวๆนะคะของ Vigo View 2 Pro นะคะค่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจสินค้านะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ ID Line และเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะค่ะคลิปหน้านะคะจะมีอะไรเกี่ยวกับ Vigo View 2 Pro นะคะก็อย่าลืมติดตามกันตอนต่อไปนะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ It's you and I.